ลองจินตนาการถึงห้องสมุดระดับมหาวิทยาลัยในช่วงสอบปลายภาคดูสิครับช่วงที่คนวุ่นวายสุดๆเลยใช่ไหมคะใช่ครับแต่ว่าเป็นห้องสมุดที่แบบไม่มีชั้นหนังสือเลยแม้แต่ชั้นเดียวนะครับคือมีแต่หนังสือกองพะเนินเทินทึกรวมกันอยู่บนพื้นเป็นแสนแสนเล่มโหแค่นึกภาพก็เหนื่อยแล้วค่ะก็นั่นแหละครับแล้วสมมุติเราได้รับโจทย์ว่าต้องหาหนังสือวิชาโครงสร้างข้อมูลให้เจอ1เล่มเอาจริงๆแค่คิดก็ปวดหัวแล้วใช่ไหมครับหรือแบบเอาที่ใกล้ตัวกันนั้นก็ได้ลองนึกภาพรายชื่อผู้ติดต่อในสมาร์ทโฟนของเราก็ได้ครับฮะถ้าข้อมูลตรงนั้นมันไม่ได้เรียงตามตัวอักษรการจะหาเบอร์เพื่อนสักคนเราคงต้องเลื่อนหน้าจอกันจนนิ้วล็อกแน่ๆโอเคเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าวันนี้ภารกิจของการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้คือการไขความลับของการเรียงลำดับข้อมูลหรือที่เรียกกันว่า sorting algorithm ครับมันเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่มองไม่เห็นที่คอยจัดระเบียบความวุ่นวายแล้วก็ขับเคลื่อนโลกดิจิทัลรอบตัวเราเลยครับใช่เลยค่ะซึ่งการทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่การมานั่งท่องจำบรรทัดโค้ดโปรแกรมมิ่งหน้าตาปวดหัวอะไรแบบนั้นนะคะอ๋อไม่ใช่มานั่งเขียนโค้ดกันตรงนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลยคือเรากำลังจะมาทำความเข้าใจแก่นของวิธีคิดเชิงคำนวณหรือ computational thinking ต่างหากค่ะว่าทำไมการจัดการความโกลาหลของข้อมูลให้อยู่ในความเป็นระเบียบถึงเป็นกุญแจสำคัญที่สุดที่ทำให้ระบบประมวลผลแล้วก็ค้นหาสิ่งต่างๆได้ในพริบตาเดียว น่าสนใจมากครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูว่าคอมพิวเตอร์มันมีวิธีการจัดเรียงข้อมูลอย่างไรผมมีข้อสงสัยนิดหน่อยในเรื่องของทำไมครับยังไงคะคือแบบถ้าเราต้องเสียเวลาแล้วก็ทรัพยากรคอมพิวเตอร์ไปกับการจัดเรียงข้อมูลทั้งหมดเนี่ยทำไมเราไม่ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยล่ะครับคือใช้พลังประมวลผลทั้งหมดไปกับการค้นหาข้อมูลที่เราต้องการตรงๆเลยมันไม่น่าจะเร็วกว่าหรือครับเป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ แต่เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่ว่าเรามองในระยะสั้นหรือระยะยาวคะคือในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าข้อมูลไม่ได้ถูกจัดเรียงการค้นหาจะต้องใช้วิธีที่เรียกว่า linear search ค่ะ Linear Search นี่คือการหาแบบเส้นตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะอารมณ์เหมือนยอดนักสืบที่ต้องเดินค้นหาข้อมูลที่ไม่ได้เรียงลำดับทีละตัวเลยต้องดูตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายซึ่งความซับซ้อนของเวลาหรือ time complexity ของมันคือ ON อ่าฮะ ON หมายความว่าสมมติมีข้อมูลอยู่1ล้านตัวในกรณีที่แย่ที่สุดคอมพิวเตอร์ก็ต้องสแกนตรวจสอบทั้ง1ล้านครั้งเลยค่ะโอ้โห1 ล้านครั้ง ถ้าเป็นแอปในมือถือ ผู้ใช้งานอย่างเราคงกดปิดแอปไปแล้วแน่ๆ ไม่อยากรอโหลดนานขนาดนั้นครับ ใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าถ้าข้อมูลมันถูกจัดเรียงอย่างมีระเบียบแล้วเราจะสามารถปลดล็อกสุดยอดอัลกอริทึมการค้นหาที่เรียกว่า binary search ได้ทันทีเลยค่ะ อ๋อ Binary Search เขาวาดภาพตัวนี้เป็นเหมือนฮีโร่ถือขวานเพชฌฆาตที่คอยหั่นข้อมูลทิ้งทีละครึ่ง ซึ่งแบบภาพมันดูดุดันมากเลยนะครับ ดุดันจริงๆค่ะ แต่สารภาพตามตรงว่าผมยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ว่าไอ้กลไกการหั่นครึ่งที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงในโลกของข้อมูลกันแน่ครับงั้นลองเปลี่ยนภาพจำใหม่ดูนะคะ ลองนึกถึงเวลาที่เราเปิดพจนานุกรมเล่มหนาๆเพื่อหาคำว่าสมมุติเป็นคำว่า monkey ที่ขึ้นต้นด้วยตัว M ครับมังคีตัว M เราไม่ได้เปิดทีละหน้าตั้งแต่ตัว A ถูกไหมคะ ใช่ครับไม่มีใครทำแบบนั้นแน่ๆเราน่าจะเปิดสุ่มไปตรงกลางเล่มเลยเป๊ะเลยค่ะ สมมุติว่าเปิดไปตรงกลางปุ๊บ เจอหมวกตัว J เราจะรู้ทันทีว่าคำว่า monkey ต้องอยู่ครึ่งหลังของพจนานุกรมเล่มนี้แน่ๆ อ่าฮะเพราะว่าตัว M มันมาหลังตัว J แล้วข้อมูลในหนังสือมันเรียงตามตัวอักษรอยู่แล้วใช่ค่ะ สิ่งที่เราทำโดยสัญชาตญาณก็คือโยนทิ้งพจนานุกรมครึ่งแรกไปเลย โดยไม่ต้องไปเสียเวลาดูหน้าพวกนั้นแม้แต่หน้าเดียวค่ะ เท่ากับเราเพิ่งตัดข้อมูลทิ้งไปถึง 50% ในการเปิดหนังสือแค่ครั้งเดียวนะคะ อ๋อเก็ตเลยครับแล้วจากนั้นเราก็ทำซ้ำหั่นครึ่งของครึ่งหลังไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคำศัพท์ใช่ไหมครับถูกต้องที่สุดค่ะ นี่แหละค่ะ คือกลไกของ O log n ข้อมูล1ล้านตัวถ้าใช้วิธีหั่นครึ่งแบบนี้ จะใช้การค้นหาแค่ประมาณ20 ครั้งเท่านั้นเองค่ะ โอ้โห จาก1 ล้านครั้งเหลือแค่20 ครั้ง ชัดเจนเลยครับ นี่น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมกฎเหล็กของการเขียนโปรแกรมถึงบอกว่าอย่าลืมซอร์ตข้อมูลก่อนเสมอ
ถ้าเราต้องการความเร็วในการค้นหาขั้นสุดยอด ใช่ค่ะ มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการค้นหาค่ะ ข้อมูลที่เป็นระเบียบเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่ตอนค้นหาอย่างเดียว แต่มันยังช่วยให้การปรับปรุงแก้ไขข้อมูลในอนาคตง่ายขึ้นด้วย ยังไงเหรอคะ ก็คือกลับไปที่ภาพห้องสมุดครับ ถ้าหนังสือมันขึ้นชั้นตามหมวดหมู่เรียบร้อยแล้ว พอมีหนังสือเล่มใหม่ส่งมา เราก็แค่เดินตรงไปที่หมวดนั้น แล้วก็เสียบหนังสือเล่มใหม่เข้าไปในช่องว่างได้เลย ไม่ต้องไปรื้อจัดระบบใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้นครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ ทีนี้เมื่อเราเห็นแล้วว่าผลลัพธ์ของการจัดเรียงนั้นมันทรงพลังแค่ไหน ตอนนี้เรามาดูวิธีการทำงานในระดับพื้นฐานกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากกลุ่มที่ประหยัดพื้นที่ที่สุด ประหยัดพื้นที่หมายถึงกินเมมโมรีน้อยๆแบบนั้นเหรอครับ ใช่ค่ะ กลุ่มนี้เรียกว่า in place sorting ค่ะ เป็นแนวคิดการจัดเรียงที่ใช้หน่วยความจำเพิ่มเติมในระบบน้อยมากๆ หรือ space complexity เป็น O1 คือโครงสร้างข้อมูลเดิมจะถูกปรับเปลี่ยนตำแหน่งโดยตรงเลย ไม่ต้องสร้างพื้นที่ใหม่ อ๋อ ซึ่งผมคุ้นๆว่าตัวแทนที่โด่งดังที่สุดของกลุ่มนี้ ก็น่าจะเป็น Bubble Sort หรือการเรียงลำดับแบบฟองสบู่ใช่ไหมครับ ผมว่าคนที่เรียนสายไอทีน่าจะคุ้นเคยตัวนี้ดี ใช่แล้วค่ะ Bubble Sort มักจะเป็นก้าวแรกของการเรียนรู้วิธีคิดแบบนี้เลย กลไกของมันก็คือการเปรียบเทียบข้อมูลที่อยู่ติดกันเป็นคู่ๆค่ะ เปรียบเทียบเป็นคู่ สมมุติเรามีตัวเลข 5 1 4 2 8 มันก็จะเทียบ 5 กับ 1 ก่อน ถ้ารู้ว่าตัวซ้ายคือ 5 มันมากกว่าตัวขวาคือ 1 มันก็จะเกิดการ swap หรือสลับตำแหน่งกันทันทีค่ะ อ๋อ ก็คือ 5 จะถูกดันไปทางขวาแทนที่ 1 ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ค่าที่มากกว่าจะถูกดันไปทางขวาเรื่อยๆ เปรียบเทียบไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันไปชนขอบ หรือที่ในอาร์เคดเขาเรียกว่า boss wall แล้วตัวเลขนั้นก็จะถูกล็อกเอาไว้ค่ะ เหมือนฟองสบู่ฟองใหญ่ที่ลอยขึ้นไปบนผิวน้ำนั่นเองค่ะ ฟังดูหลักการมันก็เรียบง่ายดีนะครับ แต่ผมเดาว่าในมุมของสถาปัตยกรรมระบบ มันต้องมีจุดอ่อนแน่ๆเลย มีแน่นอนค่ะ ข้อควรระวังที่สำคัญมากเลยก็คือ Bubble Sort เนี่ยมีประสิทธิภาพต่ำมาก เมื่อต้องเจอข้อมูลขนาดใหญ่ค่ะ เพราะความซับซ้อนของเวลามันคือ ON กำลังสอง อือฮึแปลว่ายิ่งข้อมูลเยอะ ยิ่งช้าแบบทวีคูณ ใช่ค่ะ ลองนึกดูนะคะ ถ้าข้อมูลแค่ 10,000 ตัว คอมพิวเตอร์อาจจะต้องวนลูปตรวจสอบ และสลับตำแหน่งถึง100 ล้านครั้งเลยนะคะ โอ้โห100 ล้านครั้ง แล้วการที่เราต้องสว a p หรือสลับตำแหน่งแต่ละทีเนี่ย มันคือการสั่งให้หน่วยประมวลผล ย้ายข้อมูลในเมมโมรีไปมาตลอดเวลา ซึ่งมันน่าจะกินทรัพยากรเครื่องสุดๆ ไปเลยนะครับ ถูกต้องค่ะ นี่แหละค่ะจุดบอดของมัน ตรงนี้น่าสนใจมากครับ แล้วถ้าเราอยากลดภาระการย้ายข้อมูลพร่ำเพรื่อแบบนี้ เขาจับคู่เปรียบเทียบระหว่าง selection sort กับ insertion sort เอาไว้ค่ะ selection กับ insertion มันต่างจาก bubble ยังไงครับ เริ่มที่ selection sort ก่อนนะคะ ตัวนี้แทนที่จะสลับตำแหน่งทุกครั้งที่เปรียบเทียบ มันเปลี่ยนกลยุทธ์เป็นการส่งเรดาร์ไปสแกนหาข้อมูลตัวที่เล็กที่สุดในกลุ่มมาให้เจอก่อนค่ะ อ๋อ คือมองหาเป้าหมายก่อน สแกนรวดเดียวเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ พอเจอตัวที่เล็กที่สุดปุบค่อยหยิบมาไว้หน้าสุด สลับแค่ครั้งเดียวต่อ1 รอบเท่านั้นค่ะ แบบนี้ก็ประหยัดการ swap ไปได้เยอะเลยนะครับเนี่ย แต่เดี๋ยวนะครับ สมมุติว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันเกือบจะเรียงลำดับสมบูรณ์อยู่แล้วล่ะครับ อย่างเช่นพวกรายชื่อที่เรียงตามตัวอักษรแล้ว แต่อาจจะมีแค่ 2-3 ชื่อที่มันสลับตำแหน่งกันนิดหน่อย อือฮึ ถ้าเรายังใช้ selection sort มันก็ยังต้องส่งเรดาร์ไปสแกนข้อมูลจนจบแถวทุกรอบอยู่ดีหรือเปล่าครับ ซึ่งผมว่ามันแอบเสียเวลาเปล่าๆนะครับ เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ และนั่นคือเหตุผลที่ insertion sort ถูกสร้างขึ้นมาค่ะ กลไกของมันเหมือนเวลาที่เราเล่นไพ่ แล้วเรากำลังจัดเรียงไพ่ในมือเลยค่ะ จัดไพ่ในมือยังไงนะครับ คือเราจะหยิบข้อมูลหรือไพ่ใบใหม่ขึ้นมาแล้วเช็คย้อนกลับไปในกลุ่มที่เรียงไว้แล้วค่ะ พอเจอตำแหน่งที่มันควรจะอยู่เราก็จะแทรกมันลงไป โดยการ shift หรือขยับไพ่ใบที่ใหญ่กว่าไปทางขวา เพื่อเปิดทางให้มันค่ะ อ๋อ เก็ตเลยครับ ไม่ใช่การสลับที่ แต่เป็นการขยับเปิดช่องว่างแล้วแทร็กลงไป ซึ่งผมเพิ่งนึกออกว่าแม้ insertion sort มันจะดูเรียบง่าย แล้วก็ยังมีสปีดเป็น ON กำลังสองในกรณีที่แย่ที่สุด อย่างข้อมูลเรียงย้อนกลับ 5 4 3 2 1 แบบนี้ ใช่ค่ะ กรณีนั้นก็ยังต้องเหนื่อยขยับทุกตัวอยู่ดี แต่มันทำงานได้ยอดเยี่ยมและน่าเหลือเชื่อมากๆ ถ้าข้อมูลนั้นมันเกือบจะสมบูรณ์อยู่แล้วใช่ไหมครับ เหมือนพอมันเช็คแล้วเจอว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ถูก มันก็หยุดทำเลย ไม่ต้องสแกนต่อ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมสำหรับข้อมูลที่เกือบเรียงเสร็จแล้วทำให้ระบบไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนค่ะ โอ้ฟังดูฉลาดมากครับ แต่ว่านะถึงแม้อัลกอริทึมพื้นฐานพวกนี้มันจะเก่งในมุมของมัน แต่ถ้าเราพูดถึงสเกลของ Big Data ข้อมูลระดับล้านหรือ10ล้านรายการไออาวุธเบาพวกนี้คงรับมือไม่ไหวแน่ใช่ค่ะ ถ้าระดับนั้นเซิร์ฟเวอร์คงค้างไปก่อนแน่ๆ ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ค่ะ จากการสลับที่ทีละตัว เราขยับไปสู่ศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือ divide and conquer หรือการแบ่งแยกและเอาชนะค่ะ ๆมันคือสงครามข้อมูลมากเลยครับ แบ่งแยกแล้วเอาชนะ มันคือสงครามข้อมูลค่ะ ซึ่งพาเราเข้าสู่กลุ่ม out of place sorting ที่ยอมแลกพื้นที่หน่วยความจำหรือ memory เพื่อแลกกับความเร็วที่สูงขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงการแบ่งแยก กระบวนการของมันคือการหั่นข้อมูลครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆ จนเหลือแค่ตัวเดียว แล้วค่อยประกอบร่างกลับเข้ามาใหม่ ด้วยการซิปหรือ merge รวมกันอย่างมีระเบียบ ซึ่งมันเจ๋งตรงที่ว่า มันการันตีความเร็วเสมอที่ ON log n ไม่ว่าข้อมูลตั้งต้นจะมั่วขนาดไหนก็ตาม ถูกต้องค่ะ มันเสถียรเรื่องความเร็วมากๆ แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมสงสัย merge sort เป็นการเรียงลำดับแบบเสถียรหรือ stable sorting ไอ้ความเสถียรที่ว่านี้ในโลกของข้อมูลมันหน้าตาเป็นยังไงครับ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติเรามีไฟล์ตารางข้อมูลพนักงานบริษัท แล้วเราจัดเรียงข้อมูลครั้งแรกตามแผนกไปแล้ว ดังนั้นพนักงานฝ่ายขายก็จะอยู่รวมกลุ่มกัน ฝ่ายไอทีก็อยู่รวมกัน จัดเป็นหมวดหมู่ไว้แล้ว ทีนี้เราเกิดอยากจัดเรียงข้อมูลซ้ำอีกครั้งในตารางเดิม แต่คราวนี้เรียงตามเงินเดือน จากน้อยไปมาก โอเค ก็คือคนที่เงินเดือนน้อยสุดจะเด้งขึ้นมาอยู่ข้างบน ใช่ค่ะ ถ้าเราใช้อัลกอริทึมที่เป็นแบบเสถียรหรือ stable มันจะการันตีว่าพนักงานที่มีเงินเดือนเท่ากัน จะยังคงก่อกลุ่มเรียงตามแผนกเหมือนที่เราอุตสาห์จัดเรียงไว้ในรอบแรกเป๊ะๆเลยค่ะ มันจะเคารพลำดับดั้งเดิมของข้อมูลเอาไว้ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าถ้าเราใช้ตัวที่ไม่เสถียรหรือ unstable ไอการเรียงตามแผนกในตอนแรกของเรา ก็จะถูกปัดกระจุยกระจายมั่วไปหมดเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ทุกอย่างจะรวนไปหมดเลย ถ้าอย่างนั้นสิ่งนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ คือในเมื่อ merge sort มันเจ๋งขนาดนี้ การันตีทั้งความเร็วระดับ ON log n แถมยังมีความเสถียรเคารพข้อมูลเก่าอีกทำไมคู่มือหลายเล่มถึงยกย่องให้อีกตัวหนึ่งอย่าง Quick Sort เป็นพระเอกในโลกปฏิบัติการล่ะครับทำไมวิศวกรถึงยอมไปใช้ตัวที่ไม่เสถียร สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือ การออกแบบระบบมันต้องมีการแลกเปลี่ยนค่ะ เราต้องกลับมาดูว่าเราพร้อมจะจ่ายภาษีหน่วยความจำหรือเปล่า ภาษีหน่วยความจำหมายถึงแรมเหรอครับ ใช่ค่ะ ข้อเสียเปรียบของ merge sort คือกระบวนการที่มันซิปข้อมูลกลับเข้าด้วยกันเนี่ย มันทำในพื้นที่เดิมไม่ได้นะคะ เราต้องสร้างโกดังพักข้อมูล หรือ array ชั่วคราวขึ้นมาใหม่ ที่มีขนาดใหญ่เท่ากับข้อมูลต้นฉบับเป๊ะๆเลยค่ะ มันคือ space ระดับ ON โห เดี๋ยวนะครับ แปลว่าถ้าผมต้องเรียงข้อมูลขนาด10กิกะไบต์ผมต้องมีแรมว่างๆอีก10กิกะไบต์เพื่อมาพักข้อมูลตอนมันซิปเข้าหากันเหรอครับ ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งในระบบระดับเซิร์ฟเวอร์นี่คือข้อขวดที่อันตรายมากนะคะ และนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ Quick Sort ก้าวขึ้นมาเป็นพระเอก แล้วกลไกของ Quick Sort มันทำงานต่างกันยังไงครับ มันใช้วิธีเลือกหัวหน้าหรือ Pivot ขึ้นมา1ตัวค่ะ เช่นสมมุติสุ่มเลือกเลข33ขึ้นมา แล้วมันก็กวาดข้อมูลบนสายพานเลย ตัวไหนน้อยกว่า33โยนไปฝั่งซ้าย ตัวไหนมากกว่าโยนไปฝั่งขวา แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ฟังดูเรียบง่ายดีเหรอครับ ใช่ค่ะ แต่มนต์วิเศษของมันคือ มันทำงานแบบ in place ได้ค่ะ มันไม่ต้องไปสร้างโกดังพักข้อมูลขนาดใหญ่เหมือน merge sort แถมกลไกของมันยังสอดคล้องกับการทำงานของแคชใน CPU คอมพิวเตอร์อย่างสมบูรณ์แบบด้วย แม้มันจะแอบไม่เสถียรไปบ้างก็ตามค่ะ อ๋อ แปลว่าการเลือกระหว่าง2ตัวนี้มันคือการเลือกระหว่างความชัวร์และเสถียรภาพที่ต้องแลกด้วยเมมโมรีกับความเร็วสูงสุดที่ประหยัดเมมโมรีแต่ไม่เสถียรใช่ไหมครับ เป๊ะเลยค่ะ ไม่มีอัลกอริทึมไหนดีที่สุดในทุกสถานการณ์หรอกค่ะ มันขึ้นอยู่กับสมรภูมิที่เราต้องเจอ เป็นศิลปะของการออกแบบระบบจริงๆครับที่เป็น sorting progress traces อ๋อ ภาพนั้นสวยมากค่ะ ใช่ครับ ภาพด้านซ้ายที่เป็น before sorting มันจะเป็นเหมือนจุดสีสุ่มๆ กระจัดกระจาดแบบไร้ระเบียบ แต่พอเป็นภาพตรงกลางตอนที่กำลังจัดเรียง
เราจะเห็นเส้นสีต่างๆ มันกำลังวิ่งขยับปรับตำแหน่งกันอย่างบ้าคลั่ง มันดูวุ่นวายแต่มันมีกฎเกณฑ์ซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ และสุดท้ายภาพทางขวาที่เป็น after sorting จุดกระจัดกระจายพวกนั้น มันเรียงตัวเป็นแนวทะแยงมุมที่สมบูรณ์แบบมาก มันคือความงามของโครงสร้างข้อมูลจริงๆครับ เป็นบทสรุปที่เห็นภาพรวมได้สุดยอดมากค่ะ ซึ่งจากภาพนั้นก็ได้สรุปเป็นกฎทองคำแห่งการเรียงลำดับ หรือ the golden rule เอาไว้ให้เราใช้งานจริงด้วยนะคะ กฎทองคำมีอะไรบ้างครับ กฎข้อแรกค่ะ ถ้าข้อมูลมีจำนวนน้อย หรือไม่ค่อยซับซ้อน ให้กลับไปใช้เบสิกอย่าง insertion sort ค่ะ ข้อ 2 ถ้าข้อมูลมีขนาดใหญ่มาก ต้องการความชัวร์และเสถียรภาพแบบสุดๆ แล้วก็มี RAM เหลือเฟือให้เลือก merge sort ค่ะ แล้วถ้าข้อมูลมหาศาลต้องการความเร็วจัดๆ แต่ memory จำกัดล่ะครับ ก็ต้องเป็นกฎข้อ 3 ค่ะ ผลักภาระนี้ไปให้ quick sort เลยค่ะ ผมขอเติมกฎข้อสุดท้ายให้เลยครับ ถ้าเราทุกคนต้องการค้นหาข้อมูลด้วยความเร็วแสง กฎเหล็กก็คือ อย่าลืมนำข้อมูลเข้ากระบวนการจัดเรียงก่อนเสมอครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ การเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ทำให้เราเห็นเลยนะครับว่า ภายใต้แอปพลิเคชันที่มันรวดเร็วปรูดปราดการค้นหาที่ใช้เวลาแค่เศษเสี้ยววินาทีเนี่ยมันมีวิวัฒนาการทางความคิด หรือวิธีคิดเชิงคำนวณ ที่พยายามแก้ปัญหาความโกลาหลของข้อมูล อย่างเป็นระบบซ่อนอยู่เพียบเลย ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ขั้นตอนหน้าเบื่อๆ แต่มันคือรากฐานสำคัญของโลกดิจิทัลเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ ผมมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก และอยากทิ้งท้ายให้ทุกคนลองนำไปคิดต่อครับ เรื่องอะไรคะ คือในเมื่อเราทราบแล้วว่าการจัดเรียงคือหัวใจสำคัญที่ทำให้คนหาข้อมูลได้เร็วใช่ไหมครับ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยข้อมูล Big Data มันถูกสร้างขึ้นใหม่ในปริมาณที่มหาศาลมากๆทุกๆ วินาทีเลย จำนวนมันมหาศาลจนน่าตกใจเลยล่ะค่ะ คำถามก็คือจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตครับ หากข้อมูลพวกนี้มันถูกผลิตออกมาเร็วกว่าความเร็วสูงสุด ที่อัลกอริทึมที่ดีที่สุดของเราจะสามารถจัดเรียงมันได้ทัน เราจะต้องหาวิธีการจัดเก็บหรือค้นหาแบบใหม่ ที่ก้าวข้ามการเรียงลำดับแบบเดิมๆนี้ไปเลยหรือเปล่า โห เป็นประเด็นที่ท้าทายมากค่ะ บางทีเราอาจจะต้องพึ่งพาสถาปัตยกรรมแบบควอนตัมคอมพิวติ้งเข้ามาช่วยจัดการความโกลาหลระดับนั้นเลยก็ได้นะคะ น่าคิดทีเดียวค่ะ ถือเป็นความท้าทายที่รอเราอยู่ในอนาคตอันใกล้นะครับ เอาละครับ หวังว่าการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ จะทำให้ทุกคนมองเห็นกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เราส่งพลคงต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการเจาะลึกข้อมูลครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ